ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาย้อนรอยนะคะวิกฤตการเงินเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2540 ในช่วงสมัยนั้นโอ้โหวิกฤตการเงินมันทำให้ประชาชนนักลงทุนแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวบางคนนี่ตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองก็มีด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันมีผลกระทบทั้งประเทศค่ะใช่ครับก็ทำให้ภาคธุรกิจนะครับหลายภาคธุรกิจเลยนะครับต้องล้มเลิกกิจการกันไปนะครับมีคนตกงานเป็นจำนวนมากครับแต่ก่อนที่เราจะไปย้อนรอยนะครับว่า21 ปีที่ผ่านมานั้นเป็นอะไรบ้างเป็นอย่างไรกันบ้างที่มาความเป็นไปนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอยากมาจับสัญญาณกันก่อนแล้วกันนะครับว่าภาพของเศรษฐกิจไทยนะครับในตอนนี้ปี 2561 นั้นภาพของเศรษฐกิจไทยทิศทางเป็นอย่างไรจะมีความเสี่ยงนะครับไปซ้ำรอยกับปี 2540 ด้วยหรือเปล่านะครับวันนี้พูดคุยกันนะครับกับคุณจิตติพลพฤกษาเมธานันท์ครับนักกลยุทธ์ตลาดเงินตลาดทุนนะครับจากธนาคารกรุงไทยดร.จิตติพลสวัสดีครับสวัสดีครับครับดร.ครับวันนี้ครบรอบ 21 ปีการลอยตัวค่าเงินบาทพอดีครับวันนี้อยากจับสัญญาณหน่อยครับว่าถ้าดูภาพพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยเองตอนนี้มีโอกาสที่จะซ้ำรอยวิกฤตปี 2540 ด้วยหรือไม่ฮะเราต้องบอกว่าโอกาสที่จะซ้ำรอยตรงๆเลยคือไม่มีแน่นอนนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่านโยบายในส่วนของการเงินและก็การคลังเนี่ยเราเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะให้เปลี่ยนอีกทีเนี่ยก็คงจะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นวิกฤตแบบเดิมเนี่ยเราเชื่อว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยความต่างก็คือปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดที่ประเทศเรานะครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็มีเศรษฐกิจที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเมื่อเศรษฐกิจมันแข็งแกร่งพร้อมกันเนี่ยเราก็มองตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าโอกาสที่จะเกิดวิกฤตแล้วก็ลามไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นไปได้ยากครับครับถ้าดูฐานะการเงินของไทยเองตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับดร.ในส่วนของฐานะการเงินแล้วก็ตลาดการเงินเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในช่วงสมัยก่อนที่เราเกิดวิกฤตตอนปี 40 เนี่ยสภาพคล่องของเราก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับดอกเบี้ยเราอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ทุนสำรองระหว่างประเทศเรามีแค่ประมาณ 20,000 กว่าล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เราก็ใช้ในการต่อสู้เพื่อป้องกันการอ่อนค่าของค่าเงินเนี่ยจนหมดนะครับในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยเรามีทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ที่ระดับประมาณ 200,000 กว่าล้านเหรียญนะครับก็ถือว่ามากกว่าเดิมถึง10 เท่านะครับโอกาสที่เราจะมีวิกฤตแล้วไม่สามารถควบคุมได้ก็เกิดขึ้นยากมากนะครับในฝั่งของตลาดหุ้นนี่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจตอนนั้นเนี่ยหุ้นเราลงมาจาก 1,600 กว่าจุดนะครับมาเหลือ 300 200 กว่าจุดเนี่ยแต่ตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าจะลงมาจากระดับสูงสุดที่ 1,800 กว่าจุดแต่ก็อยู่ที่ระดับ 1,500 จุดก็ถือว่ามีความแตกต่างแล้วก็มีพื้นฐานที่ค่อนข้างจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็โอกาสที่จะเกิดวิกฤตและลงไปแย่ในขนาดนั้นเนี่ยก็บอกว่าเกิดขึ้นได้ยากมากจริงๆครับถือว่าฐานะการเงินของไทยเองยังแข็งแกร่งนะครับไม่น่าจะเกิดวิกฤตนะครับมาดูเรื่องของค่าเงินกันบ้างนะครับอันนี้ก็เชื่อมโยงกับเรื่องของการลอยตัวค่าเงินบาทพูดถึงภาพของค่าเงินบาทปีนี้ค่อนข้างผันผวนหนักนะครับต้นปีเห็นแข็งค่าแต่ล่าสุดเองเงินบาทกลับมาอ่อนค่าค่อนข้างเยอะนะครับทิศทางเงินบาทเกิดอะไรขึ้นครับดร.ฮะในส่วนของเงินบาทเนี่ยภาพรวมที่เรามองก็คือการอ่อนค่าของเงินสกุลเอเชียทั้งหมดนะครับจริงๆก็เกิดจากภาพรวม2อย่างแรกก็คือธนาคารกลางสหรัฐที่ปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นในปีนี้นะครับก็ทำให้ภาพรวมตลาดเกิดใหม่ทั่วทั้งโลกนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่เดียวแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งละตินอเมริกายุโรปหรือว่าเอเชียเนี่ยโดนกันหมดนะครับแล้วก็ทำให้ความเสี่ยงเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นก็เป็นเวฟแรกนะครับที่ทำให้เกิดการเทขายสกุลเงินของตลาดเกิดใหม่แล้วก็เงินบาทก็อ่อนค่าตามมาด้วยนะครับเวฟที่2เนี่ยที่กำลังน่ากลัวอยู่นะครับก็คือภาพรวมความสามารถในการชำระหนี้นะครับแล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจในฝั่งเอเชียรวมถึงจีนนะครับล่าสุดเนี่ยที่สงครามการค้าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งจีนเนี่ยชะลอตัวลงนะครับแล้วก็ภาพรวมการชำระหนี้ความสามารถในการชำระหนี้ของฝั่งเอเชียเนี่ยก็แย่ไปตามเศรษฐกิจจีนนะครับเราอย่างจะเห็นว่าอย่างประเทศเราเนี่ยปัญหาอาจจะยังไม่เยอะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการคลังแล้วก็ในส่วนของการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นลบทั้งคู่นะครับเรายังเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเยอะเพราะเรายังมีท่องเที่ยวและส่งออกแต่ประเทศอื่นๆที่เป็นเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะครับพวกนี้เนี่ยทั้งขาดดุลทางการคลังแล้วก็ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับก็ทำให้แต่ละประเทศเนี่ยเริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นค่าเงินอ่อนนะครับก็ทำให้เกิดการขายสกุลเงินในฝั่งเอเชียที่เป็นตลาดเกิดใหม่แล้วก็ขายเงินบาทตามมาด้วยนะครับภาพรวมความเสี่ยงเนี่ยเราเชื่อ
อว่ายังไงก็ยังเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสนี้จนถึงไตรมาสหน้านะครับจะบอกให้เขากลับตัวมาเร็วถ้าเศรษฐกิจจีนชะลอเนี่ยเราก็มีสงครามการค้าแล้วก็ว่าเกิดขึ้นได้ยากนะครับแต่ว่าจะลามมาเป็นวิกฤตเศรษฐกิจของไทยเลยก็ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าภาพรวมเศรษฐกิจของเราเนี่ยก็ถือว่าเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวแล้วก็การส่งออกก็ยังเป็นจุดเด่นของประเทศไทยที่ยังทำได้ดีในปีนี้ครับคืออาจจะยังไม่รุนแรงขนาดนั้นแต่ประเมินกันนะครับในช่วงที่เหลือของปีนี้เงินบาททิศทางการเคลื่อนไหวจะเป็นอย่างไรดีฮะจะอ่อนค่าต่อไหมครับเรามองว่าในระยะสั้นนะครับในไตรมาส 3เนี่ยโอกาสที่จะเห็นเงินบาทอ่อนค่าต่อเนี่ยมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนเพราะว่าสกุลเงินเพื่อนบ้านเนี่ยก็ยังพูดตรงๆว่ายังหาที่ยืนไม่ได้นะครับยังอ่อนไหวอยู่นะครับกับภาพรวมไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าที่ก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือว่าภาพรวมดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่ขึ้นนะครับเราเชื่อว่าน่าจะอ่อนไปมากที่สุดแถวๆระดับ 33.5 ถึง 34นะครับตรงนั้นคือจุดที่ตามพื้นฐานของเรามีโอกาสที่จะอ่อนขึ้นไปได้ถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าไม่เยอะมากแต่ในช่วงสิ้นปีเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าภาพทั้งหมดเนี่ยต้องกลับไปดูที่ฝั่งของสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับอย่างปีนี้ที่เราเห็นก็คือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยบอกว่าจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยมาชัดเจนแต่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยก็ยังปรับตัวขึ้นเสมอนะครับเราอาจจะกังวลนิดหน่อยในช่วงปลายปีที่สหรัฐเนี่ยจะมีการเลือกตั้งมิดเทอมนะครับแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเราเชื่อว่าโมเมนตัมของการลดภาษีมันจะหมดในช่วงปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ตลาดจะมีการปรับฐานอีกครั้งนะครับแล้วก็เป็นดอลลาร์ที่มีความเสี่ยงในช่วงสิ้นปีก็มีนะครับปลายปีเราก็ยังบอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยยังมีโอกาสที่จะแข็งค่าถ้าเกิดค่าเงินดอลลาร์อ่อนไปที่ระดับประมาณ 32.5 ถึง 32 บาททวนๆได้ครับครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับครับขอบพระคุณครับเอาละครับได้เห็นมุมมองจากนักเศรษฐศาสตร์แล้วนะครับมองนะครับตอนนี้ฐานะการเงินของไทยนะครับในภาพรวมถือว่ายังแข็งแกร่งอยู่นะครับตอนนี้ทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับสูง 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับน่าจะรับมือกับภาวะวิกฤตหรือว่าความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ซึ่งเมื่อสักครู่เองนะครับดร.จิตติพลเองก็มองนะครับว่าถามว่าจะไปซ้ำรอยปี 2540 หรือเปล่าดร.มองเลยนะว่าไม่คงจะไม่รุนแรงขนาดนั้นนะไม่น่าจะเกิดขึ้นคือนโยบายการเงินเราก็เปลี่ยนไปเราก็มีภาคธุรกิจถือว่าเข้มแข็งมากขึ้นภาคสถาบันการเงินยิ่งไม่ต้องพูดถึงค่ะแบงก์ชาติที่ติวเข้มทุกข้อแทบจะติ๊กแบบรายไตรมาสเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยคือสภาวะเนี่ยเรื่องของฐานะการเงินของประเทศความเข้มแข็งของบริษัทจดทะเบียนค่อนข้างมีค่ะแต่ที่ห่วงอย่างเดียวคือความผันผวนในภาวะเศรษฐกิจโลกที่เกิดขึ้นในตอนนี้จากสักครู่เมื่อกี้บอกแล้วบาทเคยจากที่แข็งค่ามากๆเกือบจะไปถึง30 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐตอนนี้33 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วดร.จิตติพลเนี่ยบอกแล้ว34 ต่อดอลลาร์สหรัฐก็จะเห็นด้วยซ้ำใช่ครับคือตอนนี้มันไม่ใช่แค่ปัจจัยในประเทศนะครับมันก็ไปเชื่อมโยงกับปัจจัยภายนอกประเทศด้วยนะครับทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดนะครับ globalization ถือว่าเราต้องดูกันนะครับทั้งปัจจัยในประเทศแล้วก็ต่างประเทศประกอบกัน